สวัสดีครับผมสัญญานะครับวันนี้เราก็มีกรณีที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือโน้ตบุ๊ก ASUS X 407 UF นะครับเป็น VivoBook นะครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีความพิเศษก็คือน้ำหนักเบานะครับประมาณกิโลนิดๆนะครับน้ำหนักเบามากแล้วก็หน้าจอสไลด์บานพับขึ้นลงเนี่ยก็มีความน่ารักนะครับลูกค้าได้นำไปใช้งานนะครับก็คือลูกค้าซื้อมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับก็ประมาณ 2 ปีนะครับเราก็เลยได้จัดการอัปเกรดนะครับเพื่อให้ได้นำไปใช้ได้รวดเร็วนั่นเองนะวิธีการอัปเกรดนะครับของเราก็รุ่นนี้มีความพิเศษก็คือเขาจะมีสล็อต M2 มาให้ด้วยนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่ถ้าเราอัปเกรด Solid State Drive เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมออกนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของตัวเจ้าโน้ตบุ๊กนะครับเมื่อเวลาลูกค้านำไปใช้แล้วนะครับก็สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะเลยทีเดียวนะครับฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ1 TBนะครับบวกกับ Solid State Drive นะครับที่เราอัปเกรดเข้าไป250 กิก250 กิกเนี่ยเราทำการลง Windows ทั้งหมดเลยนะครับลง Windows ที่250 กิกเลยนะครับเหลือก็อะไรก็ให้มันอยู่ในนั้นแต่ว่าเวลาลูกค้าเวลาเก็บข้อมูลนะครับเราก็นำไปเก็บที่ Drive D นะครับสำหรับตัวเจ้า SSD Western Blue นะครับ M2 NVMe นะครับ PCI Express Interface นะครับมีความเร็วในการอ่านเขียนที่2,400 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเมกะไบต์นะครับไม่ใช่เมกะบิตนะครับสำหรับคนที่พยายามจะฟังให้เข้าใจระหว่างบิตกับไบต์นี่ต่างกันยังไงนะครับ Solid State Drive นะครับหน่วยของมันคือเมกะไบต์นะครับ2,400 เมกะไบต์เนี่ยก็เทียบเท่ากับ 2.4 กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเวลาอ่านเขียนข้อมูลนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการ Copy ข้อมูลรุ่นเดียวกันนะครับที่มีอินเทอร์เฟซเหมือนกันนะครับถ้าเรา Copy ไฟล์ 2.4 กิกเนี่ยไปหากันจะใช้เวลาแค่1 วินาทีเท่านั้นเองนะครับบวกลบ1 วินาทีนะครับซึ่งจะใช้ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยความเร็วในการอ่านเนี่ย 2,400 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับความเร็วในการเขียน 950 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับซึ่งมีความเร็วกว่ารุ่นที่เป็นSSD ที่เป็น Slot SATA ถามว่าทำไม Slot SATA นะครับจึงมีความเร็วไม่มากนะครับเพราะว่าอินเทอร์เฟซของการโอนถ่ายข้อมูลฮาร์ดดิสก์แบบ SATA เนี่ยครับหรือ SATA นั่นเองนะครับหรือ Serial ATA นะครับเป็นสล็อตที่มีความเร็วในการอ่านเขียนสูงสุดที่6 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับก็คือมันขึ้นมาถึงขีดสุดของ SATA แล้วนะครับมันจึงเกิดSolid State Drive ที่เป็น M2 ขึ้นมานะครับเพราะว่า M2 เนี่ยสล็อตแบบ PCI Express นะครับมันมีขาการใช้งานนะครับมีพินในการใช้งานเนี่ยมากกว่านะครับมากกว่า SATA Serial มันจึงพัฒนาได้ถึง 2,000 เมกะไบต์ 3,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเท่าที่ผมเจอในท้องตลาดก็จะเจอ 2,000 3,000 นะครับรุ่นอื่นมันยังไม่ผ่านเข้ามาเพราะว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันยังไม่มีนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะพูดให้ฟังได้นะครับแต่ถ้าตราบใดความต้องการของลูกค้ามีนะครับมีเคสเข้ามานะครับเราก็จะไปหาดูว่าการเลือกสินค้านะครับให้กับลูกค้านะครับเราก็จะดูว่ารุ่นไหนที่จะเหมาะกับลูกค้านะครับถ้าลูกค้ามีความพร้อมทางด้านทุนทรัพย์นะครับต้องการคุณภาพขนาดไหนเราก็จะจัดราคาให้ได้ตรงตามความต้องการนะครับและนี่ก็คือบริการของร้านเรานะครับถ้าท่านผู้ปกครองนะครับที่เป็นผู้ปกครองของนักเรียนที่ลูกๆเริ่มเข้าสู่มัธยมนะครับมัธยมประถมปลายนะครับหรือมหาวิทยาลัยพ่อแม่เนี่ยไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ลูกๆก็ยังไม่มีความรู้เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ว่าจะเลือกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รุ่นไหนให้ลูกนะครับเรียนนะครับบางท่านอาจจะตัดสินใจซื้อโทรศัพท์หรือ iPad ให้กับลูกเพื่อใช้ในการเรียนนะครับแต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็สามารถใช้โปรแกรมได้อย่างจำกัดนะครับก็ไม่ได้ครอบคลุมหลากหลายนะครับในขณะที่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีความเร็วมากกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานโปรแกรมได้หลากหลายมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมพวก Android เนี่ยก็ใช้ได้โดยใช้โปรแกรมจำลอง Android อย่างเช่น Knox หรือBlueStack นะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนสมาร์ทโฟนเลย
แต่ก็โน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีข้อเสียก็คือมันไม่สามารถที่จะยกไปไหนสะดวกได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยกไปมันก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเปรียบเทียบซื้อให้ลูกในด้านไหนนะครับคือในปัจจุบันนี้นะครับการลงทุนในด้านของเทคโนโลยีเนี่ยก็มีความสำคัญในการพัฒนาตัวเองของนักเรียนนักศึกษานะหรือไม่ก็ในวัยทำงานเนี่ยแม้แต่เราลงทุนในด้านของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็คือความก้าวหน้าของความรู้ของเรานะครับการที่จะเลือกลงทุนอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับให้กับบุตรหลานนะครับก็ต้องดูว่าด้านไหนมันจะคุ้มกว่านะครับเพื่อที่จะให้คุ้มค่ากับเงินลงทุนที่เสียไปนะครับเจ้าตัวโน้ตบุ๊กที่ผมอัพเข้าไปนี้นะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ Vision Blue นะครับ SSD M2 นะครับ Vision Blue 2400/950 MB/s หลังจากที่อัพไปแล้วนะครับผลลัพธ์ก็คือโอ้โหเป็นไปตามความคาดหมายนะครับก็เร็วขึ้นเดี๋ยวในส่วนของการทดสอบความเร็วนะครับผมก็อาจจะสลับหน้าจอนะครับเป็นแบบแนวนอนนะครับเพราะว่าพอดีโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นหน้าจอแบบ16:9นะครับแต่ว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเป็น9:16เราพูดถึงเจ้า ASUS นะครับ X 407 UF นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ CPU Core i5 Gen 8นะครับแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีทุนทรัพย์ไม่มากลองมองหาโน้ตบุ๊กนะครับที่เป็นGeneration 9นะครับก็ราคาจะได้ตกลงมาอีกนะครับหรือถ้าใครนะครับอาจจะทุนทรัพย์ไม่ถึงอีกนะครับก็ลองดูเป็นโน้ตบุ๊ก Second Hand นะครับมือ2นะครับถ้ามันเป็นเครื่องที่ไม่ถูกแกะมานะเป็นเครื่องที่สามารถใช้งานได้นะพูดถึงถ้าเรามานำอัปเกรดได้นะครับมันก็จะทำให้เราลดต้นทุนได้แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยมันเท่าๆกันเลยเราจะทำการทดสอบเจ้าโน้ตบุ๊กX 407 UF นะครับเครื่องปี 2018 นะครับว่ามีความเร็วในการใช้งานขนาดไหนหลังจากที่เราอัปเกรดแล้วนะครับจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับราคาอัปเกรดนะครับก็อยู่ประมาณจริงๆถ้ามาเข้าศูนย์บริการที่ช็อปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับพันปลายๆนะครับเราไม่สามารถเจาะจงตัวเลขได้เพราะว่าก็ขึ้นอยู่ว่าองค์ประกอบหลายด้านนะครับอาจจะเป็นช่วงราคาสินค้าขึ้นหรือลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการราคาสินค้าพวกนี้มันจะไม่แน่ไม่นอนนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดนะครับแต่ว่าผมใบให้แล้วกันนะครับรวมค่าแรงเราก็อยู่พันปลายๆนะครับไม่ถึง 2,000 นะครับแต่ถ้าเป็นบริการแบบให้เราไปบริการถึงที่นะครับก็จะถูกชาร์จค่าเดินทางไปด้วยนะครับเพราะว่าค่าน้ำมันแล้วก็ค่าเสียเวลาด้วยนะครับแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็เป็นราคาที่คุ้มค่านะครับไม่ได้ชาร์จจนแบบว่าลูกค้าจ่ายไม่ไหวหรือชาร์จจนแพงเกินไปนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามเลยครับผม